อัปเดตล่าสุด 21 กรกฎาคม 2568 พายุไต้ฝุ่นวิภาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน คาดว่าวันนี้ยังอยู่บริเวณอ่าวตังเกียด้านหน้าของพายุให้เฝ้าระวังฝนตกหนักมากได้แก่ภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนส่วนบริเวณประเทศไทยตอนล่างคือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดกำลังค่อนข้างแรงเข้าสู่พายุอาจมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง